นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพวกเราการ reaction นะครับวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่อง Midnight Museum ครับพิพิธภัณฑ์รัตติการครับ EP ที่7แล้วนะครับผมก็ EP นี้ตัวอย่างตอนที่แล้วนี่คือพูดกันไว้เดี๋ยวเราจะเห็นน้องนะครับผมน้องโดมของเรานะมาอีกหนึ่งร่างนะครับผมไม่รู้เป็นร่างอะไรนะครับไม่รู้เป็นตัวตนแบบไหนที่ออกมานะครับผมแล้วก็ที่เราเดากันไว้เนี่ยเหมือนกับว่าอาจจะยังถูกไม่หมดเพราะว่าเพิ่งได้รับสารท้ามาว่าที่เดากันไว้อะมันไม่ถูกหรอกมันมีใกล้ๆแต่มันไม่ถูกมันเฉียดๆแล้วแต่มันไม่ถูกเดี๋ยวลองมาดูกันว่าอาทิตย์เนี้ยพออะไรที่มันดูพอมันย้อนกลับไปอดีตเราจะเห็นอะไรมากขึ้นเราจะเดาถูกขึ้นหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวลองดูวันนี้จะลองเดาฉีกๆไปไกลๆแบบเพ้อๆแบบคิดไม่ถึงดูว่าจะถูกไหมลองมาดูกันนะครับผมกับเรื่องนี้ Midnight Museum ครับพิพิธภัณฑ์รัตติการ EP ที่7ครับก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับผมทางวิวแล้วก็ทาง GMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ Midnight Museum พิพิธภัณฑ์รัตติการ EP ที่7ครับไปเลยนี่มันต้องถูกจับตัวไปวันนั้นมืออันติก้ามาเข้าสิงร่างใช่ไหมดมสิงร่างแอนดมเฮ้ยมึงทำอะไรของมึงเนี่ยอะไรไอสัตว์นี่อยากลองของพลังนักเลงไม่มีฐานเรียกเขาอีกคุณลุงคุณโดมเหรอครับเป็นไงบ้างสัญญาณชีพยังดีอยู่แต่ไม่มีวี่แววว่าจะฟื้นขึ้นมาเลย
วิกนี้มัน3 รอบแล้วนะ วันหลังฉันไม่พามาส่งละ เฮ้ยนี่ตัวกระเปียกเดียวอย่ามาทำแวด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 นะ โอ้ยผิดทางครับคุณประธาน โอ้ยแต่พอฉันรู้แล้วไม่ต้องมาสอนฉันใช่ไหมอย่าสอนฉันนะ ไปเยี่ยมโดมหน่อยไหม เธอชื่ออันธิกา แฝงตัวอยู่ในวงการค้าของเก่ามาเป็น10 ปี แต่ที่ผมไม่เคยได้ยินชื่อผู้หญิงคนนี้ เพราะว่าเธอใช้นามแฝงในวงการ ในงานประมูลเนี่ย เธอใช้ชื่อว่า The High Priestess ไตรภพโดมหายไปไหนก็ไม่รู้อะ เอาละเขาจะได้เจอใครที่อยู่ในขั้วมิติแล้วเหมือนเป็นพวกรอยต่อ ฉันเรียกที่นี่ว่า Limbo ลมอะลิมโบจริงๆด้วย หรือนายจะเรียกว่า รอยต่อของสถานที่และเวลา มิติคู่ขนาน แต่เอาจริงๆนะ นายจะเรียกอะไรก็ได้อะเพอที่จริง ก็ไม่มีใครเคยตั้งชื่อ ฉันเลยเรียกสิ่งที่ฉันอยากเรียกว่า ลิมโบ นี่อย่าเพิ่งช็อกดิ อยู่ด้วยกันก่อน ผมเคยเจอคุณมาก่อน ใช่ ฉันพยายามติดต่อนายไปประมาณ2-3 ครั้งอะแต่ว่าจะลากนายมาที่เนี่ยคือยากเอาเรื่องอยู่นะ เล่นเก่งมากเลยเนาะ2 คนไม่เหมือนกันเลย เฮ้ย ฉีกเลย งงใช่ไหมงงเหรอ ว่าทำไมเราหน้าเหมือนกัน เอาจริงๆนะ ทุกคนก็หน้าเหมือนกันนั่นแหละผู้สร้างเขาคงชอบเบ้านี้จริงๆนะแต่เอาจริงๆหน้าเบื่อชิบอ๋อเอางี้ นายดูสถานการณ์ตรงนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันมา จะไปไหนอะสถานการณ์อะไร ลืม นี่คืออะไรอ่ะ รอยต่อระหว่างสเปซกับไทม์ โดม โดมคาถา ไอ้น้องกัน ไม่ใช่โด หน้าตายังซื่อบื้อเหมือนเดิมเลยนะ ยิ่งแก่เนี่ย ยิ่งดูโง่เหมือนเดิมเลยอ่ะ คิดถึงฉันหน่อยผู้ทาครับ เอ้าโดมหายแล้วเหรอ นี่ไม่ใช่โดม แกเป็นใคร โอเค เรารู้ว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับพวกนายเนี่ย มันเวอร์เหนือคำบรรยายไปมาก แต่เรื่องที่เวอร์เหนือคำบรรยายพวกเนี้ย มันเกิดขึ้นมาซ้ำๆนับครั้งไม่ถ้วน
แต่เหตุการณ์พวกเนี้ยมันต้องมีครั้งแรกเสมอ เราชื่อวัน เรียกสั้นๆว่า The One ยาวกว่าวันอีก เรานั่นแหละ คือต้นเหตุทั้งหมดของเรื่องนี้ เขาจะเปรียบเทียบว่าเขาคือ the one above all หรือเปล่า ดมอยู่ไหน ที่นี่ แต่ไม่ใช่ที่นี่ กวนมากอ่ะอื้อหือตา นี่แกต้องการอะไร อ๋อ เพื่อรักษาตาของจันทานที่มืดบอด เพื่อรักษาเสียงของเกลอผู้บ้าใบ้ เพื่อรักษาขาของนักรบที่อ่อนล้าจากความเจ็บปวด ทำไมต้องพูดให้เป็นปริศนาด้วย เรามาเล่นเกมกันดีกว่า ทำไมต้องเล่น โอ้ยถามมากจัง อยากเจอแม่โดมอะเกมนี้ไม่ต่างจากเกมทั่วไป แต่อย่าตายก่อนที่เกมจะจบ และที่สำคัญ หาให้เจอว่าใครสังหารแม่หมด รูบิกนั่นคือทำแบบเป็นการสร้างแบบบอร์ดเกมแน่ๆเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดอะวันดึงพลังของอาถรรพ์เข้ามา นั่นโดมนี่ ไม่ใช่โดมครับ เตินเรามาเล่นเกมกันดีกว่า เห็นเมื่อกี้บอกว่า ให้หาว่าใครสังหารแม่มด แล้วแม่มดที่ว่าหมายถึงใคร อ๋อ เดี๋ยวบอกไปเดี๋ยวจะไม่สนุก เรามาเจอกับคนไทยคนแรกที่มีประสบการณ์สัมผัสกับแม่มดกันดีกว่า นึกว่าคนคาทาอยู่มานานกว่านี้ซะอีก อยู่มาแค่แบบ200 ปี นึกว่าอยู่เป็นแบบ1,000 ปี 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2363 ขึ้น 6 ค่ำเดือน 7 ปีมะโรง ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งกลางบางกอก เป็นช่วงที่มีโรคไข้ป่วงใหญ่ระบาดเกลื่อนเมือง ผู้คนล้มตาย เหตุการณ์เดียวกับหมอหลวงนะฮะ เราอายุได้ 21 ปี ใครดูละครเรื่องหมอหลวง ย่ำค่ำวันนั้น มีเรือลำหนึ่งลอยมาชนกับหลัก ตรงท่าน้ำ จันทานก็ขาเสียหรือเปล่า นั่นใครหรือ เอ้ย เอ้ย แต่ชุดสมัยใหม่เลยอะ เอ็งมันนอนในเรืออะไรตรงนี้ มา ข้าช่วย เฮ้ยช่วยด้วย
เรียลหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่เอเรียล นั่นคือ คุณจันครับ น้องชายของคุณกทา หวนมากปิ๊งปอง หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดไม่ได้ เกมมันเริ่มไปแล้ว จะไปไหนอะ พลังของอาหารชิ้นนี้ นายหนีความจริงไม่พ้นหรอก หลังจากเหตุการณ์นั้นนะคาทาก็ซึ้งใจในตัวจันมาก จันเขาไม่ได้ช่วยแค่ทำให้คาทารอดจากการจมน้ำแต่เขายังทำให้ขาของคาทาเนี่ยหายเป็นปกติ ให้เราช่วยหน่อยนะ หลังจากนี้ นายจะได้ไม่ต้องอายใคร นิด เอ็งทำได้อย่างไร เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ขอร้องอย่า ข้าขอบใจเองมากนะ ขอบใจเองนะเว้ย แค่ระยะเวลาสั้นๆ ก็ทำให้สายสัมพันธ์พี่น้องของเขาเนี่ยแน่นแฟน เน้นยังเลยนะพี่น้องเนี่ย เองเป็นอะไรนะ เมื่อคาทารู้ว่า จันเขาไม่มีพ่อแม่พี่น้องเหมือนกับเขาคาทาเลยชวนจันมาอยู่ด้วย ข้าเองก็ไม่มีสหาย ไม่มีพี่น้องเหมือนกัน งั้นข้าขอนับเองเป็นน้องชายข้าได้หรือไม่ Happy Ever After จนกระทั่งเขาได้เจอกับนายบุญ บุญก็คือเตตะวันใช่ไหม นี่คือนายบุญ ชาวบ้านคนหนึ่งที่ป่วยเป็นโรคไข้ป่วงใหญ่ หรือ อหิวาตกโรค yes ในปีพุทธศักราช 2363 อหิวาตกโรคระบาดเข้ากรุงเทพทำให้ชาวบ้านตายเป็นเบื่อ เพราะว่าเป็นโรคที่ติดต่อกันง่าย สาเหตุน่ะเหรอ ติดมาจากน้ำที่ไม่สะอาด เอ้า แบม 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 อาการของผู้ป่วยเนี่ย น้ จะท้องร่วง อาเจียน หรือเรียกว่าลงล่า ร่างกายจะขับน้ำออกมาเป็นจำนวนมาก ในผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง สีผิวของเขาอะนะ จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเทา ความรุนแรงของอาการท้องร่วงและอาเจียนเนี่ยจะทำให้ร่างกายขาดน้ำเป็นจำนวนมาก และเสียเกลือแร่ในร่างกายจนทำให้ตายเป็นบาง คุณกทาครับคุณกทาครับ ช่วยด้วยครับ นี่มันให้ความรู้อธิวายตกโรคชัด เราว่าเราควรช่วยเขา อย่า ช่วยเขาแบบที่เราช่วยนายไง จัน เองไม่กลัวโดนคนหาว่าเป็นพวกมดหมอเล่นของต่ำของดำหรือยังไง
เราแค่ช่วยเขา ทากันแดดผิดเบอ ไม่ ร์ ได้ทำอะไรเขาซะหน่อย เอ็งไม่รู้หรอก ว่าไอ้พวกเจ้ากรมพวกนั้นน่ะ มันชอบยัดข้อหาพวกตัวประหลาดให้เข้าคุก อย่าหาเหาใส่หัว เอ็งกับข้าเราอยู่ด้วยกันแค่2 คนก็พอแล้ว อย่าไปยุ่งกับคนอื่นเลย ฟิลลิ่งล่ามไม่หมดหรือเปล่า ครูทาช่วยแบบนะครับครูทาครับ น่ากลัวมากเลยอ่ะ บอกให้มึงหยุด นายเองนั่นแหละ ที่ต้องหยุดทุกอย่างด้วยตัวเอง ไปข้างหน้าก็ไม่ได้ ถ้าไม่หันกลับไปมองข้างหลัง คำพูดนี้หมายความว่าอะไร ให้กลับไปดูอดีตครั้งหนึ่งเหรอ จัน เชื่อข้าเถอะ อย่าไปยุ่งกับคนพวกนั้นเลย นายเองก็ไม่ได้มองว่าเราประหลาด เขาอาจจะเป็นเหมือนนายก็ได้ ขอร้องจัน ข้าไม่อยากเอาเองไปเสี่ยง คาถาฟังเราก่อน จุนฝากแบบด้วยครับ ไปพบนายจะไปไหนอะ คืออะไร ผู้เล่นตายเหรอ แบมตื่นแบมไม่ แต่ตายในเกมก็จะไม่ตายจริงถูกไหม ไม่จริง แบบยังไม่ตาย แน่ใจเหรอ พนันกันไหมล่ะ แบบ แบบแต่ผมคือ ฉันขอโทษ ดีมากเลยอะ ในวันนั้น ถึงแม้ข้าจะพาจันกลับมาที่บ้านได้ แต่จันก็ตัดสินใจแอบกลับไปช่วยในบุญอยู่ดี จันช่วยในบุญและชาวบ้านได้อีกหลายคน สิ่งที่ข้ากลัวกลายเป็นความจริง นับตั้งแต่วันนั้น พวกชาวบ้านได้นับถือจันเป็นผู้วิเศษที่แกใช้เก็บไม่หมดใช่ไหม ทำไมอะทำอะไรอ่ะ เกมนี้ห้ามขี้โกง เ
เตือนนายแล้วนะ วิ พี่โกก็คือให้ตายอีกคนเหรอ พบ แต่พบ ไอ้พบ ก็คือต้องเล่นเกมนี้ให้ชนะเท่านั้น แต่พบ แต่พบ อะไรวะ บ๊ายบาย ก็คือไปโรลเพลย์อยู่ในเกมอย่างนี้เหรอ โอ้โห เกมมันยิ่งใหญ่กว่าเกมออนไลน์กว่า คาทานายเป็นอะไรอ่ะ จูน นี่ เธอเห็นฉันไหม ฮะ จูน นี่เธอก็หลุดเข้ามาในนี้เหมือนกันเหรอ หลุดไปอยู่ที่ไหน ฉันยังอยู่ที่เดิม นายนั่นแหละ อยู่ที่ไหน ฉันอยู่ในอดีต อดีตของตัวฉันเอง แล้วโดม โดมอยู่ที่นั่นด้วยหรือเปล่า ไม่นะ ไม่เห็นเลยอะนี่แกทำอะไรลงไป ฉันเตือนนายแล้วไงว่าอย่าโกง คาทารีบๆเล่นให้มันจบๆเถอะ ก็ถ้ามันไม่มาที่นี่ตั้งแต่แรก ต้องเล่นไปตามเกมเท่านั้น นี่ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ นี่ เป็นเจ้าอาสม เองจะเข้าไปในอาสมของท่านไม่ได้ ทำไมข้าถึงเข้าไปไม่ได้ ท่านไม่ใช่คนที่เองจะเข้าไปเล่นด้วยได้อีกละท่านกับเองเป็นคนละวรรณะกัน เองอย่าคิดว่าที่จันช่วยเองเพราะว่าเองวิเศษวิโสหน่อยเลย เองมันก็จันทานเหมือนกันกับข้านั่นแหละ ต่างกันก็แค่จันกับข้านับถือกันเป็นพี่น้อง ส่วนเองไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางไหนกับจันทั้งนั้น เองแน่ใจเหรอว่าสำหรับท่านแล้วเนี่ย เองพิเศษมากกว่าข้า โหหน้านี้มันอาเว่นมากเลยอ่ะ
เอลในหลอดดูริง สุดท้ายชีวิตของจันกับคาทาก็ต้องเดินไปคนละเส้นทาง เขาได้แต่หวังว่าสักวันหนึ่งจะได้กลับมาเดินเคียงข้างกัน เหมือนตอนที่มีกันแค่2 คน ก็จงงองเจ้าข้าเอ้ยพ่อแม่พี่น้องฟังข้าให้ดี นี่เป็นโอกาสทองของชายชาตรี วันนี้พวกข้ามาเพื่อตามหาชายชาติทหาร เพื่อสร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง และคนที่รักเพื่อความภูมิใจ เป็นที่เชิดหน้าชูตา คาถาไม่ได้อยากเป็นทหารหรอกแต่ถ้ามีทางใดที่ทำให้จันทานอย่างเขา สามารถมีฐานะเท่าเทียมกับผู้วิเศษ ข้าก็จะทำได้ครับ ข้าอยากเป็นทหาร ขอข้าสมัครทหารด้วยได้หรือไม่ ผู้พิเศษนะท่านผู้พิเศษมาแล้วเร็วท่านผู้พิเศษโอ้ยท่านผู้พิเศษช่วยด้วยช่วยเราด้วยช่วยเราด้วย มันผิดวิสัยนะ ที่ชาวบ้านจะก้มหัวให้ใคร ที่ไม่ใช่ในหัวของมิง นายครับ เดี๋ยวครับนาย มึงหยุดเลยนะ อย่าไปสนมันเลยนะครับ กูบอกให้มึงหยุดไง เอ็งกล้าได้ยังไง เล่นดีมากอะ ไอ้ทหารระยำมึงออกไปมึงออกไป เอ็งกล้าดีเงินมาทำเช่นนี้กับท่านผู้วิเศษ วิเศษงั้นหรือ จะวิเศษแค่ไหนกันวะ ดาบฆ่าฟันเอ็งไม่เข้าหรือเปล่า เอ็งก็วันธรรมดาเยี่ยงข้า ออกไปจากที่นี่ซะ ที่นี่ไม่ต้อนรับพวกเอง พวกเองไม่มีสิทธิ์เข้ามาที่นี่ แผ่นดินนี้เป็นของนายข้า เอ็งมีสิทธิ์อะไรมาสั่งข้าวะ จัน อย่านะ ถ้าที่นี่ไม่ต้อนรับพวกเอง พวกเองก็ไม่มีสิทธิ์เข้ามาที่นี่ ข้าจะกำทูลเรื่องนี้กับนายข้า เตตะวันและสัตว์เลี้ยงของเขาฉันว่าเป็นบทที่เตตะวันอยากเล่นมีเวทมนต์เนี่ย ท่านผู้พิเศษนะท่านผู้พิเศษผู้พิเศษ จัน เอ็งทำอย่างนี้ไม่ได้นะ เอ็งไม่รู้เหรอว่าทหาร เราจะให้เราทำยังไง จะให้เราปล่อยให้ชาวบ้านถูกรังแกเหรอ ถ้าเองเห็นดีเห็นงามกับพวกมัน เองก็ออกจากหมู่บ้านนี้ไปซะ ออกจากบริเวณของอาณาเขตพลังก็คือกลายเป็นพิการเหมือนเดิม
มันไม่ถาวรนี่นา เดี๋ยวก่อน จะไปจริงๆเหรอ นายแค่กลับไปขอโทษเขาไม่ได้เหรอ ข้าไม่มีเหตุผลอะไรต้องขอโทษมัน งั้นก็แค่อยู่ตรงนี้ อยู่ที่นี่กับเรา จัน ข้ากับเองไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งนานแล้ว ตั้งแต่เองอยู่กับพวกมัน แล้วจะให้เราทำยังไงอะ ออกไปจากที่นี่ด้วยกันกับข้าเถิด ไปอยู่ด้วยกันแค่2 คนพี่น้องเหมือนเมื่อก่อน แค่ข้ากับเองไง แต่อยู่ที่นี่เราไม่ต้องปกปิดพลัง ไม่ต้องกลัว สามารถเป็นตัวเองได้ จะเป็นตัวประหลาดนั่นเลย จัน เองรู้ไหมว่าตั้งแต่เองอยู่กับพวกมันเองทำตัวประหลาดแค่ คาถา จัน เล่นกันดี อ มา อก กไป จัน เล่นดีมาก จัน ผู้ชายรับแล้วต้องถือไม้เท้าตลอด เป็นคนติดไม้เท้าเนี่ยเพราะว่าขาเสียมาก่อน เอ็งอยากเป็นทหารในวังจริงๆหรือ แล้วขาเอ็งไปโดนอะไรมา ข้าเป็นมาตั้งแต่เกิด เอ็งรู้ใช่ไหม ว่าพวกข้าไม่รับพวกพิกลพิการ ข้าจะยกเว้นเองไว้คนหนึ่ง แต่เองต้องพาข้ากลับเข้าไปในหมู่บ้าน ตามคำสั่งของศาลแพทย์อาคม ข้าต้องจับไอ้ตัวประหลาดนั่นมาสอบสวน แต่นายครับ เองไม่อยากเป็นทหารหรือ นายสัญญาได้หรือไม่ ว่าอย่าทำอะไรน้องชายฉัน จะขับไล่ออกนอกเมืองก็ได้ ได้
ถ้าเองพาข้ากลับเข้าไปในหมู่บ้านข้าจะทูลกับเสด็จให้น้องชายเองจะไม่เป็นอะไรตกลงหรือไม่ โอ้ยฉันว่าโดนเผาแน่เลยอะ ไม่ ถ้าเองพาพวกข้าเข้าหมู่บ้านข้าจะทูลกับเสด็จให้น้องชายเองจะไม่เป็นอะไรตกลงหรือไม่ ไม่ ไม่ ข้าจะทูลกับเสด็จให้ อันนี้คือตัวคาถาปัจจุบัน น้องชายเองจะไม่เป็นอะไรตกลงหรือไม่ กูไม่ตกลง กูจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอีก นายเปลี่ยนสิ่งนี้ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเกิดขึ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นยอมรับซะเถอะ ไม่ กูไม่ยอม กูจะไม่ยอมพาพวกมันเข้าหมู่บ้าน น้องชายเองจะไม่เป็นอะไรตกลงหรือไม่ มันเป็นอินเดียเกมอะ แล้ววันนั้นนายตอบเขาว่าอะไรนะ ถ้าเองพาข้าเข้าหมู่บ้านข้าจะทูลกับเสด็จให้น้องชายเองจะไม่เป็นอะไรตกลงหรือไม่ ได้ ก็เป็นคาถาเองครับให้ ข้าจะพาพวกท่านเข้าไป จับพวกมันให้ได้ทุกคน ไม่ เอ้าแล้วมีเวทมนต์ไปจับได้ไงอะมีพลังจับได้ไง เอาไอ้ตัวประหลาดนั่นไปมัดไว้ที่เสา นายครับอย่าจับน้องข้า เกินไปอันนี้ จัน ทำไมไม่ใช้พลังอะ บอกให้มันไง จัน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เร็วหนี หยุด จูน ฉันขอโทษ ขอโทษทุกเรื่องเลย ทั้งเรื่องแบบ แล้วก็เรื่องใจผมฉันขอโทษนะฉันขอโทษ คาถา ออกไปจากที่นี่ หนีไปให้ไกลที่สุด หนีไป ตะวัน หยุด หยุดนะ ต่อเล่นดีมากเลยอะ ฉันขอร้อง ฉันยอมแพ้ทุกอย่างแล้ว ฉันผิดเองแต่วัน น้องโดมเดี๋ยวโดม คำถามสุดท้ายนะ เดี๋ยววันก็เล่นดี ใครเป็นคนฆ่าแม่มด กูเองกูเป็นคนฆ่าแม่หมด กูเป็นคนฆ่าท้องชายกูเอง ปิงปอง เขาจะไม่อยากเห็นฉากนี้แล้วเนี่ยเลยอยากจะไล่โดมไปไกล
ขอให้มึง มีชีวิตที่ทรมานแบบนี้ตลอดไป ขอให้มึง เฝ้ามองความเจ็บปวดที่มึงทำไว้กับกู ขอให้มึง จมอยู่กับบาปที่มึงก่อ ไม่มีวันสิ้นสุด จนกว่าพระอาทิตย์จะมืดดับพระจันทร์กลายเป็นสีเลือด ดวงดาวถูกทำลาย กลายเป็นหินแล้วตกลงไปยังพื้นโลก แล้วกูจะกลับมาทำลายทุกอย่างที่มึงมี ประโยชน์เดียวกับอาทิกาเลยอ่ะ จบเกมจูแมนจี้มาก ทำแบบนี้ทำไมทำให้ฉันเกิดมาอยู่แบบนี้ทำไม นายนั่นแหละ เป็นคนพาตัวเองมาอยู่ในที่แบบนั้น ใช่ในอดีตนะนายเป็นคนทรยศ แล้ววันเนี้ยนายกำลังจะทำมันขึ้นซ้ำอีกครั้ง กับพวกเขา จันรู้ว่านายไม่ได้ตั้งใจ จันรู้ว่านายทำไปทำไม แต่เขาแค่ให้อภัยนายไม่ได้ อย่าหวังในสิ่งที่ตัวเองไม่มีวันจะได้ อย่าทรยศในสิ่งที่ตัวเองมี เพราะถ้าเกิดวันนี้นายทำพลาดอีกครั้ง การตายที่นายเห็นในวันเนี้ยมันอาจจะเป็นจริงก็ได้นะ วันนี้ไตรภพยังไม่ตายแบมยังไม่ตายจูนยังไม่ตายโดงก็ยังไม่ตาย บอกไปมา แล้วตอนนี้โดมอยู่ไหน อยู่ไม่ไกลอะแต่อย่างที่บอกไปนะ ที่นี่แต่ไม่ใช่ที่นี่ อยู่ในนั้นนานก็ไม่ได้ มันใกล้ความตายเกินไป แต่ว่านายต้องเป็นคนพาเขาออกมานะ สิ่งเดียวที่จะช่วยได้เนี่ยก็คือ กุญแจ กุญแจอะไรอ่ะกุญแจอะไรกุญโอ้ยสมัยนี้มีแต่คนปวกเปียกหรือไงกันเนี่ย คือเดอะวันออกไปอยู่ในร่างของหุ่น The One เขาก็คือกุญแจ ส่วนนายอ่ะ คือผู้ไขคำตอบ นายมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่รออยู่นะ อย่าร้องไห้ไปเลย และจำเอาไว้นะว่านายคือหมาสำคัญของฉันในเกมนี้ โอ้โหมันรุนตั้งแต่ดาร์กเลย หวังว่าจะไม่ต้องพบเจอกันอีกนะทุกคน นี่ไม่ใช่ต้นนี่คือเดอะวันเล่นไปชัดเชียวตีตะวันกายเสือกรและเกมแม่มดThe Wish Game ดูโทรศัพท์ โต้มนายยังจำเรื่องโทรศัพท์ได้ไหม จำได้จ้ะครับ ในวันที่ผมคิดว่าผมสามารถช่วยคนที่ผมรักได้ ผ
ผมกลับทำเขาเจ็บปวดมากกว่าเดิม ฉันไม่รู้ว่าโดมอยู่ไหน แต่ฉันต้องพาเขากลับมาให้ได้ ถ้าผมควบคุมมันได้ ผมก็จะใช้มันเปิดประตูมิติ แล้วพาตัวคุณโดมกลับมาได้ครับ ไปถึงนั่นโอเคมาเรามาคุยกันดีกว่าขอเปิดทฤษฎีเลยดีกว่าขอฉีกแล้วนะรู้สึกว่ายิ่งดูไปไม่ใช่เวทมนต์ไม่ใช่คาถาไม่ใช่เวทมนต์คาถาไม่ใช่ฝั่งแบบพวกพระเจ้าไม่ใช่ฝั่งแบบพวกซาตานไม่ใช่ฝั่งแบบพวกของอาถรรพ์อาจจะใช่แต่รู้สึกว่าของอาถรรพ์ทุกอันมีพลังงานบางอย่างอยู่ที่มันซิงค์ถึงกันการที่ตัวโดมเคยควบคุมของอาถรรพ์ได้เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ไหมว่าของอาถรรพ์ในเรื่องนี้มาจากแหล่งพลังงานเดียวกันอาจจะมาจากสิ่งหนึ่งคือมันจะมีของบางอย่างครับที่มาจากแหล่งพลังงานเดียวกันอาจจะเช่น Wish Game ก็คือเกมแม่มดหรือจะเป็นไอตัวลูกแก้วพลังที่เป็นเก็บพลังของจักรวาลเอาไว้แต่ของบางอย่างก็จะเป็นของอาถรรพ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วบนโลกเป็นแบบนั้นเราเลยคิดว่าถ้าเราฉีกไปเลยสิ่งเนี้ยไม่ใช่เวทมนต์คาถาไม่ใช่มนต์ดำไม่ใช่ศาสตร์มืดไม่ใช่พลังของแม่มดพ่อมดเรากำลังคิดว่าถ้าเปรียบเทียบกลับไปถ้าพ่อมดแม่มดเป็นการดึงพลังจากมัลติเวิร์สอื่นมาใช้เป็นการดึงพลังจากพลังงาน energy แบบอื่นหรือพลังงานแบบอื่นมาใช้ให้ตัวเองมีพลังล่ะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเป็นไปได้ไหมว่าเหล่านี้ก็คือพลังงานที่มันอยู่ในจักรวาลอยู่แล้วถ้าถูกดึงออกมาใช้ให้มันถูกที่ถูกทางมันก็จะเป็นเหมือนกันดูเป็นเวทมนต์สักแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นต้นเหตุของทั้งหมดก็คือคนที่สร้างเดอะวันขึ้นมาซึ่งคนนั้นคืออาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวก็ได้นะเดาฉีกไปเลยอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวหรืออาจจะเป็นแค่คนต่างดาวที่มีพลังอะไรแบบนี้พยายามคิดถึงเรื่องแบบพวกมาเวลนะครับผมจักรวาลมาเวลก็จะมีเรื่องของการจักรวาลคู่ขนานถูกไหมครับผมมีเรื่องของแบบว่าเวทมนต์คาถาซึ่งแบบดูด็อกเตอร์สเตรนจ์อย่างเงี้ยที่สามารถที่จะดึงเวทมนต์โดยการใช้เวทมนต์จากการดึงพลังงานจากมิติอื่นมาใช้ได้อะไรแบบนั้นซึ่งเราคิดว่ามันจะมีความละไมคล้ายกันอยู่อย่างนั้นคือมันจะมีคนที่เป็นเหมือนตัวท็อปอยู่แล้วก็ส่งคนเหล่านี้ลงมาบนโลกถ้าเราดูลองจุดสตาร์ทที่มันเกิดขึ้นคือเราจะเห็นว่าคาถาในอดีตเมื่อ200 ปีที่แล้วเนี่ยเจอกับตัวของจันซึ่งจันเนี่ยก็ใส่หมวกแก๊ปมานะครับผมก็เป็นไปได้ว่าถูกส่งมาจากที่ใดที่หนึ่งอาจจะเป็นในอนาคตหรือว่าอาจจะเป็นอะไรถ้าเดาจะเดาเป็น2แบบนะฮะ1คือมาจากที่อันไกลแสนไกลเลยเป็นเหมือนกับแบบมนุษย์ต่างดาวอีกแบบหนึ่งคือมาจากโลกอนาคตเลยและย้อนกลับมาเหมือน time machine กลับมาเอาพลังในอนาคตหรือเอาวิธีในอนาคตกลับมาใช้ในปัจจุบันหรือเป็นคนที่แบบชอบ time machine กลับมาเพื่อแก้ไขอดีตหรือเป็นคนที่สามารถควบคุม space กับ time ได้แล้วคือหมายถึงว่าในอนาคตสามารถที่จะรู้วิธีควบคุมการเวลาได้แล้วก็เลยพาตัวเองย้อนกลับมาในอดีตได้มันก็เลยมีหมวกแก๊ปติดมาด้วยฟีลลิ่งแบบนั้นหรือเปล่ามันถึงกลายเป็นเหมือนจันทำไมถึงต้องมีหมวกแก๊ปติดมาด้วยหรือว่าจันถูกส่งมาจากเวลาหนึ่งในอนาคตแล้วก็ถูกส่งกลับมาด้วยใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนสั่งการที่บอกว่าเป็นคนที่ชอบสร้างคนให้มาเบ้าหน้าเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นโดมจันหรือว่าจะเป็นเดอะวันเพราะฉะนั้นอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนบงการอยู่นั่นก็ได้แล้วการที่เดอะวันบอกว่าคาถานายสำคัญนะเพราะนายจะเป็นหมากของฉันเรากำลังมองว่าเดอะวันคือมักคือเหมือนเป็นแบบร่างทรงร่างหนึ่งที่อาจจะเป็นเหมือนเราเปรียบเทียบว่ามีพระเจ้าแล้วกันนะแต่พระเจ้าคนนี้อาจจะไม่ใช่พระเจ้าจริงๆนะมีคนหนึ่งที่สร้างคนเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อทำภารกิจบางอย่างให้สำเร็จลุล่วงแต่เผอิญว่ามีเดอะวันคนนี้แหละที่แหกกฎแล้วก็หลุดออกไปจากกฎทำให้ควบคุมไม่ได้ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับว่ามีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมา3 ตัวหุ่นยนต์แต่ละตัวเนี่ยถูกส่งขึ้นมาทำหน้าที่ในแต่ละอย่างบนโลกที่แตกต่างกันแต่เผอิญว่ามีหุ่นยนต์คนเนี้ยที่มันทำหน้าที่ไม่เหมือนคนอื่นแล้วมันต้องการหวังจะเป็นใหญ่หวังจะทำลายหลายๆอย่างขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับคนที่เขาสร้างมาเปรียบเทียบกับถ้าใครเคยดูเรื่องNetflix อะครับผมที่จะเป็นเหมือนตัวความฝันนะครับ Dream Sandman นะครับผมถ้าใครดูเรื่องนั้นนะมันจะมี Dream ใช่ไหมแล้วมันก็จะสร้างความฝันขึ้นมาแล้วก็จะมีความฝันหนึ่งที่เป็นเหมือนกับฝันร้ายที่เป็นฝันร้ายที่มันควบคุมไม่ได้เลยก็ออกไปนอกคอกแล้วก็ต้องการไอ้ฝันร้ายตัวนี้ก็ต้องการที่ทำลายโลกของความฝันแล้วก็ต้องการทำลายเจ้านายมันให้ตายไปด้วยเราว่ามันมีความละไม้อะไรแบบนี้อยู่นะแล้วเปรียบว่าเดอะวันน่ะโดมอะจันน่ะ3 คนเนี้ยถูกสร้างขึ้นมาด้วยภารกิจอะไรบางอย่างเหมือนกันแต่ถูกเดอะวันเป็นตัวละครที่
ถูกสร้างขึ้นมาแล้วอาจจะเป็นข้อผิดพลาดเป็นตัวแรกที่ถูกสร้างขึ้นมาและเป็นข้อผิดพลาดของทั้งหมดแล้วไอเดอะวันนั้นเนี่ยมันก็เข้าไปแทรกแซงเรื่องราวต่างๆที่คนเนี่ยต้องการจะสร้างจันทร์สร้างโดมเข้ามาและไอเดอะวันมันเข้าไปแทรกแซงทำให้จันทร์เป็นแบบหนึ่งทำให้โดมเป็นแบบหนึ่งเราเห็นไหมเดอะวันมันเข้ามาแทรกแซงโดมด้วยการที่ขังโดมเอาไว้และตัวเองก็ออกมาควบคุมร่างนี้แทนมันเหมือนกับว่ามันอยากจะหาร่างสถิตหรือมันอยากจะหาร่างอยู่อะไรเงี้ยแต่มันไม่มีร่างให้มันเข้าไปอยู่มันเลยแทรกซึมอยู่ในจิตวิญญาณของจันทร์หรือโดมตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้สร้างพอสร้างขึ้นมาแล้วไอ้นี่ก็จะเข้ามาคอยแทรกแซงตลอดเวลาเพื่อจะหาที่มันสามารถที่จะเอาตัวเองออกมาได้เลยแบบนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าพอมีจันทร์อยู่ไอเดอะวันมันก็อาจจะเป็นทนที่คอยกำหนดอะไรหลายอย่างทำให้เหมือนกับว่าจันทร์ต้องทำแบบนั้นจันทร์ต้องทำแบบนี้สุดท้ายจันทร์ก็ถูกเผาตายถูกไหมครับกลายเป็นร่างตอตะกูเพราะฉะนั้นเราว่าสำหรับเรานะจันทร์ตายไปแล้วเป็นเหมือนร่างสถิตในตอตะกูนั้นไปแล้วที่ตาแดงๆเนี่ยก็คืออาจจะเชื่อมถึงตัวกับโดมเพราะเหมือนกับเป็นมาจากผู้สร้างเดียวกันมาจากต้นกำเนิดเดียวกันแต่โดมเนี่ยถูกส่งมาบนโลกเนี่ยเราว่ามาด้วยภารกิจอะไรบางอย่างเหมือนกันแล้วก็อาจจะเป็นภารกิจที่เป็นตัวชี้ชะตาก็ได้เพราะเราจะเห็นว่าโดมกับตัวจันทร์เนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างนิสัยดีถูกส่งลงมาเพื่อช่วยเหลือคนถูกส่งลงมาเพื่อเป็นบททดสอบอะไรบางอย่างให้เข้ามาช่วยเหลือคนแล้วถูกส่งมาเป็นร่างสถิตเหมือนกันนะเขาไม่ได้ถูกส่งลงมาเป็นเหมือนกับมีร่างลงมาเลยนะเขาถูกส่งมาเหมือนดวงจิตมาแล้วก็ไปควบคุมร่างโดมคนเดิมจะไม่ได้ไหมฮะที่เล่นโดยน้องบูมมันพอเขาเข้ามาสิงร่างนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามันเหมือนดวงจิตที่เข้ามาครอบครองร่างเขาแล้วก็อีกร่างหนึ่งเก็บไปอยู่ข้างหลังเราว่ามีความละไมคล้ายกับการที่สมมติว่าไอเดอะวันมันเข้าไปครอบครองร่างใครสักคนหนึ่งแล้วมันก็เก็บคนหนึ่งเอาไว้ข้างหลังมันจะมีคล้ายแบบนั้นอยู่ซึ่งเรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นพลังอะไรแบบนี้ซึ่งการที่เขาเก็บไว้ข้างหลังตัวนั้นมันเก็บไว้อยู่ในลิมโบหรือเปล่าโดมคนเดิมที่เคยขอความช่วยเหลือคาถาที่เคยอยู่ในถูกขังเอาไว้มันถูกขังไว้ในลิมโบหรือเปล่าแล้วคนที่กำลังควบคุมลิมโบอยู่ตอนนี้คือใครแล้วว่าลิมโบเป็นเหมือนกับคล้ายๆควอนตัมครับมิติควอนตัมหมายความว่าเป็นจุดที่ไม่เหนือการละเวลาเป็นจุดซอกหลืบลิมโบทางศาสนาคริสต์ก็คือจุดที่พักนะครับผมหมายความว่าเวลาคนเราตายไปเนี่ยเราจะเป็นอยู่ที่ลิมโบนะครับรอการพิพากษาก่อนจะไปเกิดเป็นเทวดานางฟ้าเป็นสวรรค์อยู่บนสวรรค์อะไรก็ว่าไปรอการกลับมาของพระผู้เป็นเจ้าอีกครั้งแล้วว่าเขาใช้เรื่องเล่าอะไรแบบเนี้ยเอามาใช้แต่ให้มันอิงกับศาสนาหน่อยให้มันดูว่ามันเหมือนเป็นแมทช์กับศาสนาได้แต่จริงๆแล้วมันเป็นคนละเรื่องกันมันเหมือนเป็นตำนานนิทานประดัมปราแต่จริงๆแล้วที่มาที่ไปอาจจะมาจากวิทยาศาสตร์หรืออาจจะมาจากพวกมนุษย์ต่างดาวหรือมาจากอะไรอย่างนี้ก็ได้คือเราว่าเขาพยายามจะฉีกออกไปที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องพระผู้เป็นเจ้าหรือเกี่ยวกับพวกศาสนาอะไรแบบนั้นพอมันมีความละไมคล้ายกันอยู่ลิมโบในที่นี้ก็เลยเป็นเหมือนกับว่าจุดของเส้นรอยต่อของเวลาและอวกาศนะครับผมก็คือเหมือนกับจุดเชื่อมของเวลาที่เป็นเหมือนร่องโหว่ของเวลาอยู่เป็นจุดที่เวลามันเดินไม่ได้แต่เมื่อกี้มีคีย์เวิร์ดคำหนึ่งตรงที่บอกว่าถ้าปล่อยโดมอยู่นานเกินไปโดมจะตายเพราะอยู่ตรงนั้นคือใกล้ความตายเข้าไปทุกเมื่อแสดงว่าตรงลิมโบมันคือจุดระหว่างเส้นแบ่งระหว่าง2โลกหรือ2มิติใครที่อยู่ตรงนี้นานๆแล้วมีพลังไม่พอก็อาจจะตายได้อะไรอย่างเงี้ยการที่เดอะวันมันขังตัวของโดมเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเสี่ยงเหมือนกันเดอะวันก็เลยบอกว่าต้องให้คาถาเข้าไปช่วยและตัวของร่างโดมก็คือกุญแจงั้นการที่ร่างโดมคือกุญแจหมายความว่าร่างโดมคือตัวสื่อผ่านพาไปเจอโดมที่เป็นดวงจิตแล้วตัวของคาถาคือคำตอบคือปริศนาที่ต้องไขให้ออกเพราะฉะนั้นเราคิดว่ามันมีฉากหนึ่งตอนอินโทรหรือตอนเทรลเลอร์ที่เหมือนคาถาเปิดประตูมิติไปได้แล้วก็ไปเจอกับโดมได้ในอีกมิติหนึ่งแล้วก็ดึงกลับมาเราคิดว่าเดี๋ยวจะมีฉากแบบนั้นอยู่นะครับผมแต่คนที่จะเปิดมิติได้จะอยู่ใน EP หน้าหรือเปล่าคือคนที่สามารถจะติดต่อกับของอาถรรพ์คือตู้โทรศัพท์นี้ได้เพราะว่าโดมเข้ามาติดต่อมาทางตู้โทรศัพท์ด้วยเพราะฉะนั้นการที่เราคิดว่าตัวโดมมีพลังที่สามารถควบคุมของอาถรรพ์ได้จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเขาทั้งหมดโดมจันเเดอะวันมาจากคนสร้างคนเดียวซึ่งคนสร้างคนเนี้ยยังไม่รู้เป็นใครเดาไว้2แบบคือเป็นมนุษย์ต่างดาวไปเลยหรือ2คือคนจากในอนาคตไปเลยนะครับผมแล้วก็ส่งคนเหล่านี้มาเพื่อทำภารกิจบางอย่างเสร็จแล้วเนี่ยมันทำภารกิจไม่สำเร็จสักทีเพราะมันถูกเดอะวันแทรกแซงอยู่และเดอะวันมันพูดประโยชน์หนึ่งเลยว่าทั้งหมดทั้งมวลเกมมันเป็นคนเริ่มต้นจุดเริ่มต้นทั้งหมดอยู่ที่มันนะครับผมแล้วมันก็ไปสร้างลัทธิขึ้นมาลัทธิพระจันทร์ตัวเนี้ยมันก็เป็นลัทธิที่อาจจะมีผู้นำของลัทธิก็คือตัวของบุญนั่นแหละเพราะจะเห็นว่าอันทิกาคุยกับคนหนึ่งอยู่ถูกไหมฮะนั่นก็คือเตตะวันที่อยู่ในห้องเหมือนกับว่าห้องเขาเรียกนะ
เหมือนกับห้องสารภาพบาปถูกป่ะครับแล้วไปคุยกันอยู่ในนั้นแล้วเราจะเห็นว่ามีรอยแผลไฟไหม้อยู่ที่หน้านั่นหมายความว่าสิว่าตอนนั้นเขาอาจจะโดนไฟที่เขาเผาตัวจันน่ะโดนถากด้วยตัวเองก็อาจจะมีความหน้าไหม้ขึ้นมาอะไรแบบนี้ได้เป็นแผลเป็นแล้วเขาก็เป็นอมตะจนถึงปัจจุบันซึ่งเราไม่แน่ใจว่าพลังความเป็นอมตะมันได้มาจากไหนทำไมถึงเป็นอมตะนะครับผมแต่ที่แน่ๆคือตัวของคาถาก็โดนคำสาปของจันเหมือนกันให้เป็นอมตะแต่ขาของเขาว่ามันยังพิการจนถึงก่อนที่จันจะจากไปก็เลยไม่แน่ใจว่าที่ขาเขาหายไปทุกวันเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าด้วยความที่มีเงินแล้วไปรักษาตัวหรือเปล่าหรือว่าใช้เงินแก้ปัญหาโดยการทำศัลยกรรมอะไรแบบนี้หรือเปล่าเพื่อให้ตัวเองขาเดินได้หรือมันจะมีอะไรที่มันมากกว่านั้นอยู่ซึ่งเรื่องมันยังไม่ได้เล่านะครับผมแต่ที่เขาติดถือไม้เท้าเพราะแบบนี้เองเพราะว่าเขาเคยขาเสียมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ก็ถือว่า200 ปีเนาะก็ทำให้ตัวเองรวยเป็นแสนล้านได้นี่ก็ไม่ธรรมดาทีนี้เรารู้สึกว่าการที่ตัวของจันสาบแช่งคาถาไว้แบบนั้นน่ะมันคือความแค้นนั้นตอนนั้นแม้จะรู้สาเหตุของความเป็นจริงก็คือแต่มันสาบแช่งไปด้วยความแค้นเราเลยไม่แน่ใจว่าคำสาปอันนั้นน่ะมันเป็นคำสาปที่มันเกิดจากตัวของจันเองหรือเป็นคำสาปที่มันเกิดจากเดอะวันเรากำลังจะมองว่าเดอะวันคือตัวละครตัวนี้ที่เป็นดาร์กไซด์ที่เป็นเหมือนด้านมืดที่มันอยู่มาตั้งแต่สมัยจันแล้วอะแล้วก็คอยครอบงำหรือคอยบงการจันอยู่จนมาถึงโดมเหมือนกันก็ยังคอยบงการโดมอยู่หรือคอยบงการอะไรอย่างนี้อยู่อะไรเงี้ยเราเลยไม่แน่ใจว่าการที่มันสาบคำสาปนั้นออกไปมันเป็นคำสาปที่มันเกิดมาจากตัวเดอะวันหรือของจันนะแต่ถ้าจันสาบเอาไว้แล้วจันตายไปแล้วจันเป็นแค่ที่เป็นแบบตอตะโกงอย่างนั้นแล้วไม่ตายอ่ะเขาบอกว่าเขาจะกลับมาใหม่ถูกไหมสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเหมือนกับอธิกาพูดเลยว่าวันที่พระจันทร์เป็นสีเลือดอะไรก็ว่าไปนะครับผมวันที่ดวงดาวแตกบนท้องฟ้าแล้วตกลงมาสู่พื้นโลกฉันจะกลับมาล้างแค้นคำพูดคำนั้นน่ะมันเหมือนกับเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่จันพูดอ่ะมันเหมือนเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่เดอะวันพูดมากกว่ามันมีความเป็นคาแรคเตอร์ของเดอะวันมากกว่าโดมอ่ะหรือเป็นมากกว่าจันอ่ะเขารู้สึกมันเป็นแบบนั้นนะเรารู้สึกว่าการที่มันสาบอะไรแบบนี้ไว้เพราะว่าการที่ตอนนั้นน่ะมันเสียร่างต้นไปคือมันเสียร่างของตัวของจันไปอ่ะมันทำให้เดอะวันมันไม่สามารถที่จะหาร่างสถิตได้หรือเปล่ามันก็เลยแค้นมากๆทำให้ตัวของมันก็ยังวนเวียนอยู่ในมิติอื่นอยู่และหาที่ลงมาไม่ได้มันก็เลยเหมือนกับสุดท้ายพอผ่านมาอีก200 ปีมันก็เลยมาถือโอกาสที่พระเจ้าหรือผู้สร้างส่งร่างใหม่เข้ามาสถิตเนี่ยก็ถือโอกาสที่ฉันจะเชื่อมจิตกับร่างที่เขาส่งลงมาใหม่นั่นคือโดมและฉันจะเข้าไปสิงร่างโดมแทนเพื่อจะหาทางที่จะออกมาข้างนอกเรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับผมคือทั้งหมดทั้งมวลความปั่นป่วนอาจจะมาจากเดอะวันก็ได้ไม่ใช่มาจากโดมหรือมาจากจันหรืออะไรเลยนะฮะแต่ทีนี้ผู้สร้างเขาเนี่ยคือใครต่างหากที่บอกว่าชอบเบ้าหน้าหนีสร้างกี่คนก็หน้าตาเหมือนกันเพราะฉะนั้นกลายว่าจันโดมพูดแบบนี้มันชัดมากๆว่าจันโดมแล้วก็เดอะวันคนละคนกันหมดเลยถูกสร้างมาใหม่หมดและการที่มันจะทำแบบนั้นได้รู้สึกว่าสาบแบบนั้นได้ใช้พลังแบบนั้นได้มันก็น่าจะมีแค่เดอะวันนั่นแหละที่พลังแกร่งกล้ามากๆที่จะทำอะไรแบบนั้นได้เราเลยเปรียบเหมือนกับว่าถ้าเขาจะเปรียบเปรยนะเหมือนคนสร้างเขาเป็นเหมือนพระเจ้าอ่ะแล้วเดอะวันคือข้อผิดพลาดที่สร้างขึ้นมาแล้วอ่ะต้องการให้กลายเป็นคนที่อาจจะปกป้องโลกดูแลผู้คนแต่มันดันผิดคาดมันกลายเป็นเทิร์นเป็นด้านมืดแทนอะไรเงี้ยแล้วก็กลายเป็นด้านมืดที่เก่งเกินไปแล้วควบคุมไม่ได้อาจจะมีพลังจิตสูงส่งมีพลังนู่นนี่นั่นเยอะแยะหมดเลยซึ่งตัวของคนที่ผู้สร้างจัดการเขาไม่ได้หรือควบคุมไม่ได้ก็เลยเนรเทศเขาออกไปหรือว่ากักเขาเอาไว้ในลิมโบให้เขาออกมาไม่ได้มันก็เลยเหมือนกับว่าร่างนี้ต้องการหาทางออกเพื่อออกมาให้ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยหาร่างสถิตอะไรบางอย่างเพื่อจะเอาตัวออกมาว่าจะเป็นจันหรือโดมนี่เดาไปแบบนั้นแล้วนะคิดว่าเป็นแบบนั้นแล้วตอนนี้มันออกมาได้แล้วไม่ไปฝังอยู่ในหุ่นแทนก็คือหุ่นของต้นก็คือนันนนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ออกมาเนี่ยถ้าคิดทฤษฎีตอนเนี้ยก็น่าจะเป็นแบบนี้แหละเราคิดว่ามันมีความสำคัญแล้วเขาไม่ได้แคร์โดมเลยนะเหมือนเขาออกไปถ้าแคร์โดมเขาต้องพยายามจะช่วยร่างโดมให้อยู่ถูกปะตอนนี้เขาไม่ได้แคร์โดมแล้วอะไรเงี้ยแต่เขาแค่บอกไว้เฉยว่าถ้าอยากช่วยโดมอ่ะเธอมีวิธีอะไรบ้างเพราะว่าเธอต้องมันมีคำหนึ่งที่ว่าเธอเป็นหมากสำคัญในเกมนี้เพราะฉะนั้นเรายังเชื่ออยู่ว่าเขาจะเก็บคาถาไว้สู้กับคนที่สร้างเขาโอเค
คิดแบบนี้เลยนะครับผมแล้วตอนนี้เดอะวันออกมาแล้วไม่รู้จะทำแสบอะไรอีกนะครับผมมันต้องมีอะไรที่มัน EP ต่อไปมันน่าจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นยังไงต่อไปอะไรเงี้ยแล้วเขาสามารถที่จะดึงพลังจาก The Witch Game ขึ้นมาแล้วมันเล่นเกมได้เนี่ยควบคุมได้แต่ว่าเขาน่าจะควบคุมพวกของอาถรรพ์ได้เกือบทั้งหมดเลยพลังมันต้องเยอะมากๆอ่ะอีตัว The One เนี่ยยืนชมเรื่องการแสดงน้องแสดงกันเก่งมากโอ้โหซีนแต่ละซีนคือนี่มันดราม่าคือมันเล่นกันดีมากต่อน้องกันนันนนอย่างเงี้ยนันนนนี่คือซีมเลสมากคือตอนที่แบบเปลี่ยนจากเดอะวันที่เป็นกันมาเป็นนันนนนี่คือแบบเหมือนตัวละครตัวเดียวกันเราดูออกเลยว่านี่ไม่ใช่ต้นแล้วมันคือเดอะวันแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันมีทำให้เราสงสัยอย่างนึงว่าไอ้ตัวละครของต้นเนี่ยที่มันเป็นหุ่นเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาโดยเดอะวันหรือเปล่าคือเดอะวันพยายามจะเหมือนหาร่างสถิตอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วเหมือนกับว่านี่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ตัวของเดอะวันเข้ามาอยู่ในร่างหรือเปล่าเพราะตอนที่เป็นต้นมาอยู่ในร่างเนี่ยตอนที่เป็นของอาถรรพ์เนี่ยขาจะเสียถูกปะแต่พอเดอะวันมาอยู่ในร่างปุ๊บแบบทุกอย่างสมบูรณ์แบบไม่เสียเลยแล้วก็เป็นหน้าของนันนนด้วยอะไรเงี้ยก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ที่ตัวของเดอะวันเนี่ยพยายามจะหาร่างสถิตแล้วก็หนึ่งร่างสถิตนั่นก็คือหุ่นตัวนี้แหละที่สร้างรอเอาไว้มันมีประโยชน์ตอน EP ก่อนเนี่ยที่ต้นบอกว่าพระผู้เป็นเจ้าที่สร้างฉันมาแล้วทำไมถึงแบบว่าไม่สร้างฉันมาให้สมบูรณ์ถึงสร้างฉันมาให้ฉันเป็นเหมือนกับว่าพิกลพิการอะไรแบบนี้รวมถึงอันทิกาที่ไปเป็นแอนด้วยความรู้สึกคือมันเหมือนมีความเชื่อมโยงกันอยู่อะไรเงี้ยเลยคิดว่าของอาถรรพ์บางชิ้นอาจจะถูกสร้างขึ้นมาโดยตัวของเดอะวันแล้วก็ทำให้เดอะวันสามารถที่จะควบคุมได้แล้วก็ใช้พลังของสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้หรือว่าของเหล่านั้นมันเชื่อมกับพลังจักรวาลอยู่แล้วอะไรแบบนี้ซึ่งเป็นพลังงานที่เป็นแก่นพลังงานเดียวกันที่เป็นสีม่วงๆมันก็เลยทำให้ตัวของเดอะวันก็ควบคุมสิ่งนี้ได้ด้วยเหมือนกันเหมือนกับคนที่สร้างเขาควบคุมได้พูดแล้วมันเริ่มพูดแล้วเหมือนซับซ้อนนะแต่รู้สึกว่ามันน่าจะมีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยที่มันจะออกมาเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยเพราะตอนเนี้ยคิดเลยไม่ออกแล้วไม่ใช่พ่อมวงไม่มดอะไรแบบนี้แน่นอนอย่างที่ยังไม่รู้คือมันอมตะกันแบบนี้ได้ไงแล้วขาคาถาหายได้ไงอย่างเงี้ยแล้วบุญมันอมตะได้ยังไงมันได้พลังจากไหนมาถึงเป็นอมตะตรงเนี้ยไม่แน่ใจว่าเรื่องมันจะเฉลยหรือเปล่าหรือยังไงนะครับผมแต่เราว่าสำหรับเราตอนนี้นะถ้าให้แยกนะโดมจันเดอะวันคนละคนหมดเลยถูกสร้างขึ้นมาจากที่เดียวกันแต่คนละบริบทเพราะฉะนั้นการเราว่าตอนนี้ที่เป็นโดมอยู่ตรงนี้ไม่ใช่จันกลับมาเกิดมันเป็นแค่คนที่หน้าเหมือนจันเฉยๆเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าถ้าตอนนั้นจะเป็นพี่น้องตอนนี้ก็อาจจะเป็นอย่างอื่นได้นะเราก็ไม่รู้ถูกปะล่ะตอนนี้เขาก็อ้างว่าเป็นพี่น้องไปก่อนแหละเพราะเขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนว่าความรู้สึกแบบนี้มันเรียกมากกว่าพี่น้องหรือเปล่าเพราะต้องอ้างว่าเป็นพี่น้องไปก่อนแต่ความรู้สึกที่เราเห็นมันดูห่วงหาอาทรเกินเลยครับว่าพี่น้องไปแล้วก็เลยแบบว่ายอมเขาไปก่อนเพราะมัน2 ปีที่แล้วเนาะมันยังไม่มีนิยามนะว่าจะใช้เรียกว่าอะไรก็ต้องเรียกว่าพี่น้องไปก่อนแต่ก็ถือว่าค่าเกิดมาไม่ได้จริงนะ200 ปีไวมากเลยว่ะก็ถือว่าอันนี้เดาฉี่แล้วเพราะครั้งที่เราเดาไปน่าจะผิดนะคะอาจจะใกล้แต่ผิดหมายความว่าครั้งที่เราเดาไปเหมือนกับว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวใช่ป่ะแล้วก็ถูกดูดกับคิดว่าตัวของจันตาแล้วก็ถูกส่งกลับไปเสร็จแล้วก็ถูกส่งกลับมาใหม่แล้ววันนี้ไม่ใช่แล้วอันเนี้ยคนที่เป็นผู้สร้างเนี่ยส่งหุ่นเหล่านี้ลงมาเพื่อทำภารกิจอะไรบางอย่างแหละแต่ส่งออกมาด้วยหน้าที่มันคล้ายๆกันหมดเลยเท่านั้นเองโอเคอันนี้ถือว่าเดาฉีกสุดๆนะครับผมไม่เกี่ยวอะไรกับของอาถรรพ์เวทมนต์เลยแล้วไม่มีเลยนะครับผมเราคิดว่าเขาไม่แตะเรื่องพวกศาสนาหรือพระพุทธอะไรอย่างนี้แน่นอนเราคิดว่ามันต้องไปฉีกไปเลยต้องเป็นนิยายวิทยาศาสตร์เป็นในทางวิทยาศาสตร์ไปเลยที่หาเหตุผลได้อะไรอย่างนี้ที่มีพลังงานจากแบบพลังงานจากกาแล็กซี่พลังงานจากยูนิเวอร์สอะไรแบบนี้ให้รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่และสามารถจะดึงมาใช้ได้ไม่จำกัดอะไรอย่างเงี้ยยิ่งใหญ่ขนาดรักษาได้ทุกโรคขนาดนั้นแหละยื้อชีวิตคนได้ทำให้คนไม่ตายได้เลยแบบนี้มันต้องแบบพลังที่มันยิ่งใหญ่มากๆโอเคครับขอบคุณอีกครั้งครับผมแล้วก็เดี๋ยวรอติดตาม EP หน้านะครับ EP ที่8นะครับผมเรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยเดี๋ยวดูซิว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปแล้วของอาถรรพ์ EP หน้าเนี่ยตู้โทรศัพท์เนี่ยจะเกี่ยวกับอะไรนะครับผมแล้วจะสามารถเข้าไปช่วยของโดมได้หรือเปล่าแล้วเดอะวันจะกลับไปหาแก๊งของเขาหรือยังอันทิกานู่นนี่นั่นเนี่ยเดอะวันคือคนที่อยู่ในตำราหรือเปล่าที่บอกว่าฉันจะกลับมาล้างแค้นแกในวันพิพากษาโลกซัมติงนั่นคือเดอะวันหรือเปล่าในคำสวดของอันทิกานะครับผมแล้วเรารอไปดูกันว่าเป็นใช่หรือเปล่าแต่คิดว่าใช่เพราะว่าตัวของบุญบอกว่าพลังงานมันต่างกันบุญบอกว่าโดมไม่ใช่พลังงานแบบที่เขาคุ้นเคยหรือเคยเจอเจ้าสำนักหรือเจ้าอาสมมาก่อนนั่นคือจันทร์งั้นคนที่พลังงานคล้ายกับจันทร์ก็ยังไม่มาเพราะฉะนั้นคนที่เป็นพลังคล้ายกับจันทร์ที่สุดอาจจะเป็นเดอะวันก็ได้ใครจะไปรู้โอเคครับไว้เจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้ขอบคุณอีกครั้งครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับพี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย